กินมาวัดก่อนว่าทำไมอะคะวัดหนูถึง100 เซนนะหนู100 เซนเอาแม่ไปซื้อผู้ใหญ่แล้วก็เด็กไม่เป็นไรน้องการร้อยการร้อยก็ไม่ถึงไม่ถึงมอรอดน้องอยู่นี่นี่สแกนหรือยังห้ามดิแพะลูกแพะออกมาได้ไงอ่ะมันแกะมันคือแพะลูกอย่าไปใกล้มันนะอันนี้หนูยักษ์ลูกอันนี้แพะจิงโจ้แคะมันคือจิงโจ้แคะลูกแล้วต่อพี่อยู่ในกรงได้ไงไม่รู้มันคืออะไรจิงโจ้แคะมาล่าเมียแกะลูกแกะแม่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  มันเรียกน้องว่าแม่มันเรียกแม่เป็นไหนแม่โอ้ชนกันแล้วอย่าไปใกล้มันนะลูกโอ้ยตัวนี้แกะดำแคะขี่
ไปดูทางโน้น เจอจังนี่แหละฮะ มาเขาปล่อยมันออกมาดิลูก เอาผักมาให้มันลูกไป ไม่เอาอีกคุณกลัวอีก กลัวทำไม โอ้ทานเต็มเลยเอาไว้เอาผักทานกินอย่างนี้ดูดิเก่งมาก นู่นกิน ไก่ขามันใหญ่ กินลูกมันก็มีหนึ่ง ไก่ใหญ่จังมันตามอ่ะมา ไปดูตัวเล็กดีกว่าสมมติมาดูตัวเล็กลูกมา นี่ลูกมันน่ะลูก มันกินผักน่ารักไหมลูกน่ารักไหมน่ารักค่ะแล้วเนี่ย2 ตัวเลยทำไมน่ารักไหมดูเนี่ยทำไมดูดิตัวอะไร แพ้ เอ้าติมไปเอาแครอทมาให้มันไหมโอ้ยมันไม่ผิดหรอกลูก แล้วมันผิดกัน มันคือแพ้น้อย ให้ไหมให้ดิ หนูไม่กินนะกินไม่ได้นะ ไปดูตัวใหญ่ปะไปดูตัวใหญ่ เอาไหมลูกไม่ต้องซื้อให้เอาไหม กลัวไม่กล้าให้มัน มาดูตัวนี้ลูกมัน ทำไมเซลฟี่มาทำไมเซลฟี่มาแม่ถ่ายให้มาใกล้ๆนี่มายืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้ไอติมยืนตรงนี้แม่ถ่ายให้ยืนตรงนี้ยืนข้างหน้ามันเนี่ยแล้วหันหน้าหาแม่เลย นี่ใส่เท้าเร็วใส่เท้า แค่ปากเลอะ แล้วหนูมายืนตรงนี้ไอ้ตัวปากหันหน้าหาแม่หันหน้ามายืนตรงนี้มันมาไม่ถึงยืนแค่ตรงนี้แล้วหันหน้ามาตรงไหนก็ได้ไม่ถึง ไป มาใกล้ๆมาหน่อยก็ได้นี่อุ้ยมาแล้วมาดิน้องปีมกินไปถ่ายรูปกับมันลูกไป ตรงนี้มันไม่ถึงไม่เป็นไรหรอกก็ไป มันไม่ทำอะไร อาวีทำโยน มันไม่ทำอะไรหนูได้หรอกลูก ดูสิดูเฮ้ยอ่ะ ทำมาไปดูนะทำมาไปดูทำมาไปตรงตัวน้อยๆนี่ทำมาไปอยู่ตรงนี้เนี่ยแม่ถ่ายให้ยิงตรงนี้ เข้าไปใกล้มันลูกเข้าไปใกล้มัน อยู่ตรงนี้หันหน้ามาหาแม่ ไม่ฉี่มันด้วยอ่ะ หันหน้ามาหาแม่เอาไปใกล้ๆมาอีกนิดนึงอีกก้าวนึงอันนี้มันมีทราย มันพยายามกัดกรงเพื่อจะออกมา หันหน้ามาเร็ว เดี๋ยวหัวมันติดตรงนี้นี่มานี่ หันหน้ามาสิน้องทำมากน้องหันมาไม่ถึงที่ให้ สงสัยเพราะว่ามันน่าจะหิว โอ้ my god แกะนะขอพี่อีกกิน โอ้ my จะพี่อีก ไปใกล้เลยเอาไหมแม่จะซื้อผักให้ ไปซื้อผักให้มัน ให้ตัวเล็กก็ได้ลูกไม่ต้องกลัว พ่อคุณต้องทำมันด้วยอ่ะ รอนี่แหละลูกมา โอ้เหมือนกันเอาไปให้ตัวนู้นสิคะตัวนู้นมันไปโด
จับมันค่อยๆสิลูก เอาให้ตัวนู้น เงามันบังนี่ลูก แกะได้เหรอแกะมาเหรอเอ้ยแพะมันขนมันแก่ค่ะ มันพยายามดึงอะค่ะ ดึงทำมันก็แพะเดี๋ยวจะให้แกะกินเลยนะไอ้แพะมันกินงับเลยค่ะ ขอด้วยค่ะ นี่หยิบให้มันดีๆสิอย่าโยนหยิบให้มันดีๆอย่าโยนอย่าเพิ่งนะต้องตีนพร้อมกันอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งรอแม่ด้วย ให้หนูทำไมอ่ะ ให้อย่างนั้นแล้วค่ะลูกอันนี้ อ้าวมันดึงกันแล้วค่ะ ถือ ไอติมอย่าพาน้องกลัวดิกลัวทำไมมันไม่ทำอะไรหรอก อันนี้เองอย่าเพิ่งหยิบมาสิหยิบมารอแม่ด้วยอย่าเพิ่ง วีแค่ โยนให้มันก็ได้โยนให้มันปิ้นโยนให้มันอย่าโยนอย่างนั้นสิลูกมันไม่ถึงหรอกลูก น่ารักเนี่ย กลัวทำไมเอา ให้ ให้ ตั ตัว ว เล็ เล็ ก ก บ้างสิคะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กเฮ้ยไอตัวใหญ่แกอย่าไปแย่งไอตัวเล็กห้าม ถือมันกินเนี่ยถือมันกินนะตีนี่มันไม่กัดมือถือแบบพ่อ จุ๊บ นี่ดูเนี่ย ถือสิถือดิ ให้ตัวขาวนั่นบอกนี่ทำไมตัวข้างบนนั่นนะมันกินไม่ได้นี่คนถ้าให้ตัวข้างบนบ้างสิคะ เดี๋ยวข้างบนมันโตแล้ว ต้ม กินท่าดีๆแต่ว่ามันกินไม่ได้ ลองมือยื่นไปยื่นยาว จะเอามือไปใกล้นะมันกัดนะ นี่ก็มี ม้าแคะดองขี่อันนี้ลาลูกมาดูลา นี่ลามาดูลาเร็วเคยเห็นไหมลานี่ไงลาลูก นี่ไงคะตัวลา ลา ว่าจะมีใหญ่จังเลย มันกว้างเลยค่ะตามันนะคะกว้าง จ้า ตัวนี้เนี่ย ลาน้อย ไม่ใช่ยาน้อยนะคะยาจับตัวนะคะ ไปดูกวางเนี่ยลา เดี๋ยววิ่งลูกเดี๋ยวมันล้ม เห็นไหมเขาขี่ กระต่ายอะไม่มีกระต่ายเลย เห็นไหมเขาขี่ม้าแคะลูก อันนี้กวาง ได้บอกว่ามีกระต่ายอะค่ะไม่เห็นจะมีกระต่ายเลยยังหนูเที่ยวกระต่ายหนูไม่ได้เท่ากัน
ฝั่งนู้นนะมีวัวด้วยไป กระต่ายไม่อยู่ตรงไหนลูก กระต่ายอยู่ตรงไหนอะต่ายน้อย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  กระต่ายขี่กระต่าย ขอต้นหนึ่งแม่ขอต้นหนึ่งให้แม่ต้นหนึ่งนะคะแม่ขอต้นหนึ่งนะคะแม่ขอต้นหนึ่งนะคะถือมันกินช้าๆสิลูกไม่ใช่ไปโยนอย่างนั้นซัมเมอร์ให้มันกินในมือลูกให้มันกินในมือหนูได้เลยก้อนเนี่ยซัมเมอร์อย่าเพิ่งซัมเมอร์เทออกหมดเลย ผมว่าวันนี้มาหาพ่อเร็ว ซัมเมอร์อย่าเพิ่งซัมเมอร์แต่ว่าหาป้าดิแม่กินนี่อ่ะน้องจะให้หมดแล้วน่ะดูเด็กเป็นกองหมดแล้วน่ะ ขอให้ทีละอันทีละอันทีละอันลูก มันไม่กินลูกมันไม่กินอันเนี้ยไปหาแม่ไป ที่บ้านลูกเดี๋ยวแอปป้ามาช้าๆลูก น้อยหมวกแดงน้อยหมวกแดงน้อยหมวกแดงอันนี้หนูน้อยน้ำแดงของม้ามัน ไปไหนน้ำแดงของมันเฮ้ยน้องเข้าไปในบ้านนั้นเนาะหลังหนึ่งนะเนี่ย เข้าไปดูไหมเข้าไปดูดิเข้าไปดูบ้านของแท้อาหารอะไรเก่งเนาะเก่ง ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นบ้านบ้านคนแคะ ปิดประตูด้วยค่ะนี่เข้าเอานี่ได้ ต้องหรอก ฮะอันนี้คือเรื่องอะไรอะคะ สโนไวท์ ไม่ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้อ่ะคุณเธอเราเข้ามาดูหน่อย ไม่ซัมเมอร์มาดูมังกรนี่ทีมพาน้องมาลูก โอ้ ไอ้เรื่องอะไรรู้ไหม บาย เจ้าชายชาย I feel like I don't like that. I don't like the sound of that. อันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ No, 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 no. โกหกไม่ใช่ดู ชายยาว ก็ใช่ ตัวเจ้าชายโกงอันนี้อะไรนะหมู3 ตัวอะไรอย่างเงี้ย